เสธไม่ได้ว่าวิวัฒนาการเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลาแม้มันจะใช้เวลานานมากก็ตามสมองมนุษย์จากที่เล็กไปบ้างใหญ่ไปบ้างก็มาเป็นพวกเราในทุกวันนี้จากเดิน4ขายังมาเดิน2ขาจากที่ไม่มีมือมาใช้ทำอะไรก็มานั่งพิมพ์สคริปต์อัปโหลดคลิปลง YouTube ให้ทุกคนรับชมกันได้แบบนี้แล้วสงสัยกันไหมว่าจากการใช้ชีวิตในทุกวันนี้มนุษย์จะมีวิวัฒนาการไปทางไหนต่อถ้าใครสงสัยอะไรแบบนี้เหมือนกันวันนี้เราไปหาคำตอบกันเลยค่ะในอดีตมนุษย์ได้ฝ่าฟันผ่านอะไรหลายๆอย่างจากธรรมชาติซึ่งบังคับให้บรรพบุรุษของพวกเราต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่พวกเขาอยู่ใครที่ปรับตัวไม่ได้ก็ตายไปใครที่ปรับตัวได้ก็ได้มีชีวิตอยู่ต่อและสืบพันธุ์ออกมาเป็นลูกหลานเลนล้นจนมีวิวัฒนาการมาเป็นพวกเราในทุกวันนี้แต่ในวันนี้เราไม่ได้ต้องปรับตัวกับอะไรมากมายแบบนั้นเราไม่ต้องดิ้นรนเพื่ออยู่รอดในสภาพอากาศที่ร้อนจัดหรือว่าหนาวจัดเพราะเรามีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยแม้จะมีโรคระบาดเราก็มีวิทยาศาสตร์และการแพทย์ที่เข้ามาแก้ปัญหาเราไม่ได้ต้องแข่งแย่งชิงดีกับสัตว์อื่นๆเพื่อที่จะได้มาซึ่งอาหารแต่ถ้าใครยังสู้กับเจ้าตูบหน้าปากซอยที่ไม่ให้เราเข้าบ้านนี่ก็อีกเรื่องนึงนะคะพูดง่ายๆเลยคือมันไม่มีอะไรมากดดันให้เราต้องปรับตัวแต่ว่าอย่างไรก็ตามวิวัฒนาการก็ยังดำเนินต่อไปซึ่งก็น่าสนใจว่าด้วยแรงกดดันที่น้อยแบบนี้เราจะมีวิวัฒนาการไปทางไหนต่อโดยปัจจุบันก็ได้มีการรวบรวม DNA ของมนุษย์เราเพื่อมาดูรหัสพันธุกรรมว่าส่วนไหนเหมือนกันส่วนไหนต่างกันโดยมันจะมีแพทเทิร์นในการเปลี่ยนแปลงของยีนพวกเราอยู่ซึ่งพอนักวิทยาศาสตร์เขาพอศึกษาไปได้จำนวนหนึ่งแล้วก็จะเริ่มเห็นได้ว่าพันธุกรรมแบบไหนที่มีแนวโน้มจะลดลงไปแบบไหนที่ธรรมชาติคัดสรรให้คงอยู่และแบบที่ธรรมชาติคัดสรรให้คงอยู่นี่แหละคือพันธุกรรมที่ช่วยให้เราเอาตัวรอดมีชีวิตอยู่ต่อไปได้โดยยีนที่กำลังอยู่ในวิวัฒนาการก็จะได้แก่การรับรู้กลิ่นพัฒนาการของสมองระบบภูมิคุ้มกันการสืบพันธุ์และเม็ดสีค่ะมาดูพัฒนาการของสมองเรากันบ้างค่ะมนุษย์เราเป็นสปีชีส์ที่มีอารยธรรมมีความรู้ใช่ไหมคะแล้วสมองของเรามันจะใหญ่ขึ้นจากความรู้ที่มีหรือเปล่าสมองของมนุษย์เรามันไม่น่าจะใหญ่ไปมากกว่านี้แล้วค่ะเพราะว่าไม่อย่างนั้นแม้สมองจะใหญ่ขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นก็จะทำให้หัวของเบบีที่จะออกมาจากท้องแม่ออกมาได้ยากขึ้นแล้วค่ะเพราะว่าสะโพกของผู้หญิงเรามันต้องซัพพอร์ตทั้งการยืนการเดิน2ขาและการคลอดลูกถ้าหัวเบบีใหญ่ขึ้นมันจะไปกระทบตรงนี้ค่ะแล้วก็จะทำให้เพศหญิงเดินได้ยากขึ้นดังนั้นตัดออกไปค่ะเรื่องสมองจะใหญ่ขึ้นแล้วถ้างั้นเคยได้ยินไหมคะว่ามนุษย์เราใช้สมองกันแค่ 10% เท่านั้นเองเฮ้ยถ้างั้นสมองเราจะเล็กลงเหรอคือในอดีตมันก็มีนะคะมนุษย์ที่บางสายพันธุ์ที่แบบสมองเล็กแต่ว่านั่นมันเป็นเพราะขนาดตัวที่เล็กลงด้วยซึ่งถึงแม้เราจะใช้สมองไม่ครบ 100% ก็ตามนั่นก็ไม่ได้หมายความว่าสมองเราจะเล็กลงไปในเร็วๆนี้เพราะมันต้องสัมพันธ์กับขนาดตัวด้วยค่ะซึ่งพอพูดถึงขนาดตัวเนี่ยในช่วงประมาณ300 ปีที่ผ่านมาแม้ว่าส่วนสูงโดยเฉลี่ยของมนุษย์จะสูงขึ้นแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นแบบนี้ต่อไปในอนาคตอันไกลค่ะเราไม่สามารถตัวใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆจนตัวเท่ายักษ์ได้เพราะว่าร่างกายที่ใหญ่ขนาดนั้นมันจะต้องมีเนื้อเยื่อที่เยอะมากๆเลยแล้วก็จะเป็นคนละสเกลกับพวกเราในตอนนี้ถ้าขนาดตัวจะใหญ่ขึ้นจนเป็นยักษ์เนี่ยรูปร่างก็จะต้องเปลี่ยนไปด้วยเพื่อให้สัมพันธ์กับขนาดตัวค่ะมาต่อกันที่เรื่องภูมิคุ้มกันค่ะในโลกมนุษย์เราปัจจุบันนี้โรคติดต่อต่างๆก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พบเห็นได้ทั่วไปเนาะเหตุผลหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าประชากรของโลกเรามันมากขึ้นมันหนาแน่นขึ้นทำให้การแพร่กระจายของโรคเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายแล้วก็เร็วคนที่มียีนด้านภูมิคุ้มกันดีก็มีความเป็นไปได้ที่จะมีชีวิตอยู่รอดแล้วก็สืบพันธุ์ต่อไปได้มากกว่าและนั่นแหละธรรมชาติก็เลยคัดเลือกยีนแบบนี้ให้อยู่ต่อและมนุษย์ก็จะสามารถต่อสู้กับโรคต่างๆได้ค่ะก็ฟังดูเพ้อๆเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วว่าสิ่งนี้มันได้เกิดขึ้นแล้วค่ะโดยคนบางส่วนในแอฟริกาก็เริ่มที่จะมีภูมิคุ้มกันโดยสมบูรณ์ต่อโรคไข้และสาแล้วและบางส่วนก็มีภูมิคุ้มกันต่อมาเลเรียอีกด้วยถึงแม้มันจะยังไม่สมบูรณ์ก็ตามมาต่อกันที่เรื่องการสืบพันธุ์ค่ะอะไรที่เราเห็นในหนังว่าแบบเฮ้ยเป็นมนุษย์ไซบอร์กมีตาเป็นกล้องมีหน่วยความจำเป็นคอมพิวเตอร์ซึ่งมันเหมือนจะเป็นอะไรที่ไกลตัวเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วมันกำลังเกิดขึ้นในสังคมเราเนี่ยแหละค่ะแต่เราไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเราจะไม่ต้องอ่านหนังสือสอบแล้วเพราะเราจะสามารถบันทึกบทเรียนไว้ในดวงตาได้ไม่ใช่แบบนั้นแต่เราหมายถึงการแพทย์ในสมัยนี้ก็จะมีเทคโนโลยีแนวนั้นอยู่ค่ะอย่างการฝังเหล็กลงไปช่วยดามเวลากระดูกหักหรือว่าพวกอุปกรณ์ที่เป็นไฟฟ้าช่วยกระตุ้นหัวใจและไม่แน่ว่าในอนาคตอันใกล้หรือไกลก็ไม่รู้นะคะการฝังแบบนี้ก็อาจจะใช้เพื่อพัฒนาคนก็เป็นได้นอกจากนี้ไม่แน่ใจว่าคนอื่นๆจะเคยอ่านเจอหรือว่าได้ยินเรื่องแบบนี้ไหมนะคะก็คือมันจะเป็นการดีไซน์ลูกค่ะใช่แล้วในอนาคตคุณอาจจะสามารถออกแบบเบบีของตัวเองได้โดยในปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ก็มีเทคโนโลยีที่จะปรับเปลี่ยนยีนของตัวอ่อนแล้วด้วยค่ะซึ่งถึงแม้มันจะต้องมีคนโต้แย้งแน่ๆแต่ว่าในบางกรณีการไม่ปรับเปลี่ยนยีนอะไรเลยของตัวอ่อนนั้นที่เรารู้ว่ามันจะทำให้เบบีเกิดมาในสภาวะที่ไม่สมบูรณ์มันอาจจะเป็นอะไรที่ทำร้ายเบบีเหล่านั้นมากกว่าก็ได้นะคะและนั่นทำให้เด็กที่เกิดมาจะไม่ได้เป็นเด็กแรนดอมที่มาจากการคัดสรรของธรรมชาติจากยีนพ่อแม่อีกทีต่อไปแต่ว่ามันจะเป็นเด็กที่มีลักษณะตามที่
ที่พ่อแม่อยากให้เป็นซึ่งรวมไปถึงยีนด้านภูมิคุ้มกันด้วยค่ะและนั่นก็คือสิ่งที่เบบีคนนั้นจะส่งต่อให้ลูกหลานเหลนโหลนของเขาอีกทีผ่านการสืบพันธุ์ค่ะมันก็เหมือนกับการที่คนเราทำฟาร์มหมาฟาร์มแมวฟาร์มสัตว์นั่นแหละค่ะเอาพันธุ์มาผสมกันต่างๆแต่ก็แค่เราอาจจะทำกับคนด้วยกันเองในอนาคตค่ะและนั่นก็อาจจะทำให้เกิดมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาได้ด้วยจากการปรับแต่งยีนต่างๆที่พ่อแม่ต้องการไม่ว่าจะเป็นด้านความฉลาดความทนทานต่อโรคต่างๆการแก่ตัวช้าลงและอื่นๆนะคะเราก็อาจจะได้มนุษย์ที่มี IQ สูงแถมอายุยืนยาวและเมื่อมนุษย์เหล่านี้ผสมพันธุ์กันเองสายพันธุ์ของมนุษย์ก็อาจจะแตกออกเป็น2ฝั่งก็คือฝั่งที่ไม่ได้มีการปรับแต่งยีนอะไรเลยแบบเราในตอนนี้กับสายพันธุ์ใหม่ที่ได้รับการปรับแต่งยีนแล้วค่ะและเรื่องการสืบพันธุ์นี่แหละมันจะโยงไปถึงเรื่องสีผิวด้วยค่ะอย่างที่เราเห็นกันว่าประชากรในเมืองมันจะหนาแน่นกว่าจังหวัดอื่นๆหรือว่าเมืองอื่นๆที่เล็กๆกว่าเนาะคนจากหลากหลายเชื้อชาติแล้วก็พื้นที่ก็จะมากระจุกตัวกันอยู่ในเมืองใหญ่ซึ่งทำให้มีความหลากหลายทางพันธุกรรมมากกว่าและมีอัตราการสืบพันธุ์สูงกว่าตามจำนวนประชากรค่ะในขณะที่ตามชนบทก็จะมีคนท้องถิ่นอยู่แต่ก็เป็นจำนวนน้อยกว่าคนในเมืองใหญ่ดังนั้นก็จะมีอัตราการสืบพันธุ์ที่น้อยกว่าตามลงไปด้วยและในบริเวณที่มีอัตราการสืบพันธุ์สูงก็จะมีพันธุกรรมแบบนั้นเกิดออกมาเร็วแล้วก็มากตามไปด้วยและตรงนี้เนี่ยแหละที่จะมาเฉลี่ยหน้าตาของคนในโลกนี้อย่างเช่นในแอฟริกามีอัตราการสืบพันธุ์สูงดังนั้นยีนของพวกเขาก็จะเพิ่มสูงขึ้นด้วยเมื่อเทียบกับประชากรทั่วโลกค่ะในขณะที่บริเวณที่มีประชากรคอเคเชียนหรือว่าคนผิวขาวอยู่ก็จะมีอัตราการสืบพันธุ์ต่ำกว่าซึ่งก็จะแปลได้ว่าในอนาคตประชากรส่วนใหญ่ของโลกเราก็จะมีสีผิวที่เข้มขึ้นนั่นเองค่ะส่วนที่พูดไปก็จะอิงตามหลักวิทยาศาสตร์ที่มีการค้นคว้าเป็นเรื่องเป็นราวกันแล้วนะคะแต่ก็ยังมีอีกหลากหลายความเป็นไปได้อย่างเช่นการใช้เทคโนโลยีมากเกินไปจนร่างกายมีวิวัฒนาการอีกรูปแบบหรือการไปมีวิวัฒนาการบนดวงดาวอันห่างไกลค่ะมาลองฟังกันดูดีกว่าสำหรับการใช้เทคโนโลยีนี่ก็ไม่ว่าจะเป็นมือถือเป็นแท็บเล็ตเป็นคอมพิวเตอร์ท่าทางของเราเวลาใช้อุปกรณ์เหล่านั้นมันก็จะเป็นหลังงอคอยื่นนิ้วล็อกทั้งหมดล้วนส่งผลให้ลักษณะท่าทางของเราแตกต่างออกไปจากเดิมค่ะซึ่งก็เป็นไปได้ว่ามนุษย์ในอนาคตจะหลังค่อมจากการก้มมองโทรศัพท์มือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ซึ่งกล้ามเนื้อคอก็จะทำงานหนักมากในท่านี้รวมไปถึงกระดูกสันหลังที่ผิดบาลานซ์และลำตัวที่เอ็นไปข้างหน้าแทนที่จะเหยียดหลังตรงต่อมามือก็จะแบตรงๆไม่ได้แล้วแต่ว่าจะค้างที่ลักษณะโค้งงอเหมือนท่าจับโทรศัพท์มือถือและข้อศอกก็จะงออยู่ที่90องศาจากการถือโทรศัพท์เช่นกันค่ะซึ่งถ้าวิวัฒนาการมาถึงจุดนี้เราก็จะมีมือที่อ่อนแรงรวมไปถึงความเจ็บปวดที่นิ้วนางแล้วก็นิ้วก้อยแล้วก็แขนด้านหน้าค่ะและเนื่องจากว่าตาเราต้องจ้องมองแสงสีฟ้าเป็นเวลานานหลายชั่วโมงต่อวันก็อาจจะทำให้เรามีวิวัฒนาการเปลือกตาชั้นที่2ขึ้นมาเพื่อที่จะปกป้องดวงตาของพวกเราอีเปลือกตานี่น่าสนนะฉันต้องการสิ่งนี้ตอนนี้เลยได้ไหมต่อมากระโหลกก็อาจจะหนาขึ้นเพื่อปกป้องสมองจากคลื่นต่างๆที่มาจากโทรศัพท์มือถือซึ่งก็จะจำกัดการเจริญเติบโตของสมองและทำให้มนุษย์ในอนาคตมีแนวโน้มที่จะมีสมองที่เล็กลงได้ค่ะส่วนถ้าเกิดว่ามีกลุ่มมนุษย์ที่แยกตัวออกมาจากกลุ่มหลักก็จะสามารถมีวิวัฒนาการแยกออกไปได้ต่างหากได้เช่นกันแต่ก็จะมีข้อแม้ว่ามันจะต้องเป็นระยะที่ห่างกันค่อนข้างมากแล้วก็กินเวลานานมากๆเลยเพราะว่าต่อให้มนุษย์สามารถไปอยู่ที่ดาวอังคารหรือว่าดาวศุกร์ได้เนี่ยระยะทางมันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นค่ะเพราะว่าระยะทางไปดาวอังคารมันจะอยู่ที่ประมาณ310ล้านกิโลเมตรและใช้เวลาเดินทางประมาณ7เดือนส่วนระยะทางไปดาวศุกร์มันก็จะประมาณ99ล้านกิโลเมตรและใช้เวลาเดินทางประมาณ3เดือนครึ่งคือมันยังไปกับได้แต่ว่าถ้าหากว่าในอนาคตมนุษย์สามารถพัฒนาเทคโนโลยีและเดินทางไปดวงดาวที่ไกลกว่านั้นได้ที่มันไกลเกินกว่าจะแบบไปกลับเนี่ยมนุษย์ที่แยกตัวออกไปที่ดวงดาวนั้นก็จะมีวิวัฒนาการแตกต่างกันออกไปมากขนาดที่ว่าถ้ากลับมาเจอมนุษย์ที่ดาวโลกแล้วเนี่ยก็จะไม่เตะตาต้องใจแล้วก็ไม่ผสมพันธุ์กันแล้วจนกลายเป็นสายพันธุ์ที่แยกกันในที่สุดค่ะโอ้โหฟังไปทั้งหมดเราไม่กล้าเกิดใหม่เลยทีเดียวแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าต่อให้เราตายแล้วเกิดใหม่สัก10 รอบ100 รอบเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเกิดมาเป็นมนุษย์หน้าตาแปลกๆนะคะเพราะว่าวิวัฒนาการมันใช้เวลานานมากเป็นล้านปีและทั้งหมดที่พูดไปก็ไม่ได้การันตีว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงแต่เป็นเพียงความเป็นไปได้จากการวิเคราะห์ค่ะถ้าใครมีไอเดียว่ามนุษย์น่าจะรูปร่างหน้าตาแบบไหนต่อไปในอนาคตก็แชร์กันมาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะแล้วถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูแล้วก็กด subscribe เพื่อมาหาคำตอบในเรื่องอื่นๆกันแบบนี้ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ